รู้สึกดีมากเลยค่ะเมื่อเช้าแจกแบบฝึกหัดฟอร์ม1 หน้าไปหลายท่านเขียนเสร็จแล้วค่ะเราก็มีหลายท่านที่เปลี่ยนหัวข้อแล้วก็มาเริ่มพัฒนาโมเดลเทสประสิทธิภาพอย่างนี้นะคะคืองานเราไม่จำเป็นต้องทำพัฒนาโมเดลนะคะแล้วแต่เป้าหมายการวิจัยนะคะมีบางท่านจะคิดต้นทุนคิดความคุ้มทุนนะคะเรียนถามระหว่างเราเพื่อนค่ะท่านใดที่คิดว่าน่าจะมีคนช่วยทำวิจัยเป็นพี่เลี้ยงช่วยคิดแล้วบ้างค่ะวัตถุประสงค์ในการที่เรามีเวิร์กช็อปนี้นะคะคืออย่างน้อยคนที่พูดก็จะเป็นคนช่วยดูอาจจะดูได้ระดับหนึ่งนะคะดูได้ระดับหนึ่งนะคะทางศูนย์ข้อมือเล่าว่าจะทำเรื่องการประเมินความคุ้มทุนของโรงงานการจัดขยะนะคะการประเมินทางเศรษฐศาสตร์ช่วยได้ประเมินทางบัญชีอาจจะต้องไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้ก็จะมีหลากหลายค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราทำไปด้วยกันนะคะขอเชิญชวนว่าพรุ่งนี้เอาคอมพิวเตอร์มาด้วยนะคะเดี๋ยวเรานั่งออกแบบการวิจัยนะคะท่านใดที่อยากมายุ่งจะทำเฉยๆก็ไปนั่งดูกับเพื่อนขออนุญาตต่อเลยนะคะเพื่อที่เราจะได้กินข้าวตรงเวลาเมื่อก่อนเบรกเราพูดถึงเรื่องการแบ่งประเภทการวิจัยแบ่งได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะตัวหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงนะคะคือการวิจัยตามสภาพข้อมูลซึ่งแปลกๆค่ะที่เขาเขียนอย่างนี้แต่ว่าเป็นการวิจัยทางสังคมที่ประเทศไทยเราใช้อยู่นะคะซึ่งท่านก็สามารถใช้ได้คือเรื่องของการวิจัยเชิงสำรวจที่ท่านทำเซอร์เวย์สำรวจพฤติกรรมสำรวจความคิดเห็นพวกนั้นนะคะอีกกลุ่มหนึ่งคือการวิเคราะห์เอกสารเป็นวิจัยสถาบันได้ไหมเป็นวิจัยสถาบันได้นะคะเอางานมารีวิวดูค่ะแล้วดูดูเรื่องของการรายงานผลการทำงานช้าดูเรื่องถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์สุขภาพจะดูเรื่องการวิเคราะห์เอกสารจะดูเรื่องของผิดพลาดในการทำงานความผิดพลาดในการลงบันทึกผลการทำงานอะไรพวกนี้นะคะก็ใช้เช่นเดียวกันแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของการศึกษาเฉพาะรายกรณีเช่นทำไมปัญหาเกิดบ่อยๆที่หน่วยนี้นะคะแล้วเราก็ไปเจาะเฉพาะหน่วยนั้นอาจจะไม่สามารถจะใช้การคำนวณประชากรและตัวอย่างที่เยอะได้แบบเป็นกรณีที่เจาะจงแบบนี้นะคะเราก็ใช้ได้เช่นเดียวกันแต่เราคงไม่ในการวิจัยสถาบันเราคงไม่ไปดูว่าทำไมคนนี้ไม่หยุดสูบบุหรี่สักทีนะแต่วิจัยสถาบันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือว่ามหาวิทยาลัยเราประกาศเป็นมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ใช่ไหมก็มีทั้งอาจารย์และนักศึกษาไปสูบบุหรี่ตามตึกอันนี้ก็เป็นวิจัยได้เหมือนกันค่ะทำไมไม่นะคะทำไมมีได้2 มุมค่ะมุมของคนที่สูบเองทำไมรู้ไหมว่าเป็นมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่มุมของเชิง policy เองแล้วทำยังไงเขาถึงจะทำตามนโยบายเรื่องของการให้มหาวิทยาลัยเป็นจุดปลอดบุหรี่ค่ะขอเล่าอันที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเราแต่ว่าเดี๋ยวจะชวนคิดนะคะที่เป็นเรียนที่มิชิแกนมี2 ฤดูค่ะเราแซวกันคือฤดูหนาวกับฤดูก่อสร้างคือหน้าหนาวเนี่ยเราต้องใช้เกลือในการกัดหิมะให้มันละลายเกลือมันก็ไปทำให้ถนนพังด้วยให้อาคารพังเพราะฉะนั้นพอเริ่มหนาวปุ๊บก็ต้องซ่อมและสร้างนะคะเราก็เลยแซวว่ามี2 ฤดูทีนี้เกี่ยวกับสูบบุหรี่ยังไงนะคะมหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยตอนแรกยังไม่ปลอดไม่เป็นมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ 100% เป็นประมาณ 90%เขาบอกว่าควรจะสูบบุหรี่เนี่ยจัดโซนสูบบุหรี่ให้แต่คนต้องไปอีก3 ไมล์ค่ะ3 ไมล์ก็คูณ 1.7 ไปนะคะเดินไปอีก3 ไมล์แล้วคุณมีเวลาพักอยู่ไม่กี่นาทีอะค่ะเวลาพักไปให้ได้แล้วกันถ้าอยากสูบก็ไปให้ได้3 ไมล์นะคะหน้าขอสร้างไม่เป็นไรค่ะหน้าหนาวจะเป็นไรมากค่ะเดินไป3 ไมล์เผื่อจะถึงนะคะก็หมดเวลาไปก็หนาวมากนะคะก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นตัวกลยุทธ์ในการที่ทำให้ไม่คนไม่สูบบุหรี่นะคะแต่มหาวิทยาลัยเราจะเห็นก้นบุหรี่อยู่ทั่วไปของเราก่อนที่ยังไม่ได้
นโยบายปอนแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีการประกาศออกไปเห็นแต่ติดป้ายไงผมก็เลยไม่เข้าใจว่าทางมหาลัยหรือเปล่านั่นไงคะที่เป็นประเด็นวิจัยสถาบันได้เลยค่ะพี่ทำไหมคะ ก็สนใจอยู่ครับเพราะเพิ่งเช้าเพิ่งเจอมาค่ะก็จุดที่มีจุดรีดนมลุงรีดนมจะต้องปลอดบุหรี่เพราะว่านมมันจะดูดกลิ่นบุหรี่ได้เร็วมากใช่ก็เดินผ่านมาก็ถามคนงานว่ารู้ไหมเนี่ยถ้ากำลังฆ่าบุหรี่อยู่ว่ามหาลัยเขาเป็นเขตปลอดบุหรี่แล้วเขาปรับด้วย 1,000 บาทเขาบอกเขาไม่รู้พี่สามารถทำเลยว่าคนในเซอร์เวย์ก่อนนะคะสำรวจคนบริษัทรู้แค่ไหนเป็นมหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่แล้วถ้ารู้เขารู้ไหมว่าถ้าไม่ทำตามนโยบายจะมีผลลงโทษอะไรอย่างไรใช่ไหมคะผลกระทบถ้าเราดูวัตถุประสงค์ข้อที่ 1ผลกระทบนมมันแอบสอบบุหรี่ได้ง่ายผลกระทบนั้นทุกคนเจอบ่อยมากคือเป็นไมเกรนค่ะเดินผ่านคือไม่ต้องผ่านคนสูบบุหรี่ค่ะผ่านใกล้ๆก็เป็นทำให้วันนั้นเราก็จะอารมณ์ไม่ค่อยดีนักเวลาสอนนักศึกษาสุขภาพมันไม่ค่อยดีนะเพราะกำลังปวดหัวอยู่อันนั้นมีผลจริงๆนะคะทีนี้อันนี้เป็นวิจัยสถาบันได้วิจัยทำไมคนรู้นโยบายไหมคนทำตามนโยบายไหมถ้าไม่ทำเพราะอะไรถ้าไม่ดูเพราะอะไรแล้วจะให้การบังคับใช้นโยบายได้ผลอย่างไรเป็นวิจัยสถาบันที่ดีมากการวิจัยเชิงสหสัมพันธ์ดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเช่นความใจดีของเจ้านายกับความเอาคำของงานอะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถดูได้หรือความภาระงานที่มากจำนวนชั่วโมงในการทำงานมีผลต่อความผิดพลาดในการทำงานหรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้ทางสุขภาพเราก็มักจะดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะคะขณะเดียวกันนะคะมันก็อาจจะมีผลต่ออย่างอื่นเช่นคุณภาพการนอนเช่นเรื่องของคุณภาพชีวิตพวกนั้นนะคะเราก็สามารถจะหาได้เท่าที่ดูในหัวข้อวิจัยที่ได้มาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีท่านที่จะดูเรื่องของความคาดหวังกับความพึงพอใจนะคะเราสามารถใช้วิจัยเชิงสหสัมพันธ์มาดูว่าความคาดหวังกับความพึงพอใจมันสอดคล้องกันไหมนะคะก็เป็นการออกแบบการวิจัยเชิงสหสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันการศึกษาเปรียบเทียบบางท่านบอกว่าอยากจะเทียบว่าสถาบันอื่นทำอย่างไรในเรื่องนี้จะเอาเขาเป็นเบนช์มาร์กิ้งนะคะเราทำได้แต่เราต้องเก็บข้อมูลของเราด้วยนะคะถ้าเราไปเก็บคนอื่นด้วยไม่เป็นการวิจัยสถาบันเรานะคะถ้าเราทำวิจัยของสถาบันเก็บข้อมูลของเราเองเก็บข้อมูลคนอื่นเปรียบเทียบกันแล้วเรามีข้อเสนอแนะว่าเราทำอย่างไรเพื่อให้งานเราดีขึ้นนะคะก็เป็นการวิจัยสถาบันสามารถจะเปรียบเทียบได้อันนี้ก็จะเป็น comparative study นะคะต่อมานะคะถ้าเราแบ่งตามวัตถุประสงค์เมื่อกี้เราพูดไปแล้วจะขออนุญาตข้ามไปนะคะสไลด์มีเยอะเผื่อว่าท่านอยากจะทบทวนเวลาว่างๆไม่อยากทำอย่างอื่นนะคะก็เลยให้ไปเจอวิจัยอีกอันหนึ่งนะคะวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่หลายท่านอาจจะสนใจนะคะโดยองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์บอกว่ารังสีทั้งหลายแหล่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตมีบางท่านสังเกตว่ากบและคางคกที่มันอยู่แถวซิลิโคนตอนแถวศูนย์นิวเคลียร์ทั้งหลายแหล่ขนาดมันใหญ่ขึ้นโตขึ้นขนาดมันโตขึ้นมีคนอยากจะศึกษาอันนั้นไหมอยากศึกษาเรื่องทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์อันนั้นก็ศึกษาคนก็พอนะคะกบเขียนก็ปล่อยมันไปก่อนโดยวิจัยสถาบันเราบอกว่าสิ่งก่อสร้างสิ่งแวดล้อมนักศึกษาอาจารย์บุคลากรหลักสูตรใช่ไหมคะวิจัยทางสังคมศาสตร์นะคะเราดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมประเพณีวัฒนธรรมอันหนึ่งที่ท่านที่อาจจะมาจากศูนย์ส่วนกิจนะคะส่วนกิจอันหนึ่งที่เราเจอเวลาผู้ประเมิน QA มาแล้วถามเราบ่อยคือว่ามหาวิทยาลัยมีอะไรที่เป็นตัวการันตีว่าเด็กทุกคนจะได้ผ่านกิจกรรมพัฒนานักศึกษาเช่นเรื่องประเพณีวัฒนธรรมทุกคนหรือเปล่าที่ทำเลยเฉพาะบางคนที่ทำมีอะไรที่เป็นกระบวนการที่จะบอกได้ว่าเขาทำค่ะอันนั้นการที่เราจะจัดให้ทุกคนจัดกระบวนการให้การันตีได้ว่าเด็กทุกคนได้ผ่านกิจกรรมการพัฒนานักศึกษาแบบนี้ก็เป็นงานวิจัยสถาบันนะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวนึงที่ตอบ KPI เรื่องของการประเมินสถาบันได้เช่นเดียวกันต
ต่อมานะคะเราดูแบบการวิจัย ถ้าในการวิจัยเมนสตรีมเวลาเราพูดถึงงานวิจัยที่ไม่ใช่วิจัยพัฒนางานนะคะแบบงานวิจัยจะแบ่งเป็น2 แบบคือทดลองกับไม่ทดลองนะคะไม่ทดลองเราบ้างมาเยอะแล้วใช่ไหมคะพันนาสัมพันธ์เปรียบเทียบใช่ไหมคะแบบทดลองนะคะคือเทสว่ามันได้ผลไหมประสิทธิภาพดีขึ้นไหมก็ทดลองกันนะคะใช่ไหมคะลดเวลาลงได้ไหมนั่นก็คือทดลองวิจัยเชิงทดลองก็แบ่งเป็นหลายแบบ pre-experiment เหมือนที่เราลองว่าสร้างนวัตกรรมมาสักตัวหนึ่งทำ one stop service แล้วอยากดูซิว่าถ้าเอาไปลองใช้มันได้ผลอะไรดีไหมนะคะอันนั้นก็เป็น pre-experiment คือวิจัยทดลองนะคะ quasi experiment นะคะไม่สามารถจะคุมปัจจัยอย่างอื่นได้หมดเราทำแค่กึ่งทดลองก็พอนะคะก็เป็น subset นะคะเป็นส่วนหนึ่งของวิจัยเชิงแบบทดลองเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็แบบอีกแบบหนึ่งคือ pure true experiment นะคะมีการวิจัยที่มีการเสี่ยงว่าคนที่มีสเปคเหมือนกันกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุมกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มทดลองเราใช้เยอะทางวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะเราจะเปรียบเทียบว่าคนที่สูบบุหรี่เหมือนกันใครที่มีปัญหาสุขภาพมากกว่าค่ะแล้วก็นันต้องคนเข้าในแต่ละกลุ่มไปอย่างนี้นะคะก็จะมีวิจัยแบบทดลองงานวิจัยสถาบันมักจะมีมากที่สุดสำหรับวิจัยเชิงทดลองจะอยู่ที่กึ่งทดลองค่ะเป็นข้อสามเช่นอยากจะหาวิธีการดูแลนักศึกษาอยากหาวิธีการลดการทำงานลงอาจจะไม่ได้ใช้เป็นรูปแบบเพราะไม่สามารถจะควบคุมตัวแปรอื่นได้หมดใช้บางอย่างควบคุมบางตัวแปรแบบเทียบบางอย่างค่ะก็จะเป็นเรื่องของ concept experimental design ค่ะแบบไม่ทดลองนะคะมาเข้าเรื่องแบบไม่ทดลองทุกท่านจะทราบแล้วก็จะเป็นเรื่องของพรรณนานะคะเช่นอันนี้เอาตัวอย่างที่ไม่เกี่ยวกับเรามานะคะเผื่อท่านจะนึกถึงตัวอย่างที่เกี่ยวกับเราความพร้อมในการประกันคุณภาพของหน่วยงานท่านจะเป็นวิจัยแบบไม่ทดลองนั่นกันนะคะพร้อมหรือยังนะคะตอนนี้นี่ถามเราว่าพร้อมไหมเราต้องถามกลับไปคืนว่าใช้เกณฑ์ไหนใช่ไหมคะเกณฑ์เยอะเหลือเกินใช่ไหมคะ AUNQA เป็นสารพัดเกณฑ์ใช้เกณฑ์ไหนเมื่อไหร่เกณฑ์ไฟนอลจะออกนะคะรู้เกณฑ์ก่อนที่จะตอบได้ว่าพร้อมหรือยังไม่พร้อมใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะดูเรื่องของความพร้อมคนที่อยู่โรงพยาบาลอันหนึ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าถ้าเขาไม่ถูกได้รับการรับรองคุณภาพค่ะก็จะมีปัญหาว่าแสดงว่าโรงพยาบาลนั้นไม่พร้อมจะให้บริการในการคนไข้ก็จะมีมากขึ้นเขาก็จะดูว่าโรงพยาบาลมีความพร้อมในการประกันคุณภาพความพร้อมส่วนใหญ่พวกเราที่ถูกประเมินไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเป็นหน่วยงานไหนก็ตามเขาดูเลยค่ะเขามาดูกระดาษใช่ไหมคะดูรายงานแต่เขาไม่ค่อยได้ดูเอาท์ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในรายงานที่จะตอบเขาได้ดีมากคือรายงานวิจัยสถาบันที่บอกว่าเราทำแบบนี้แล้วได้ผลอย่างไรนะคะก็จะได้ดูผลประกอบกันความต้องการการฝึกอบรมนี่ก็เป็นวิจัยสถาบันนะคะอยากรู้ว่าบุคลากรเราต้องการการฝึกอบรมแบบไหนอย่างไรอยากรู้ว่านักศึกษานะคะอยากได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านของทักษะชีวิตในประเด็นอะไรอย่างไรก็เป็นแบบงานวิจัยที่เป็นการไม่ทดลองด้วยกันนะคะส่วนความสัมพันธ์นะคะเช่นนะคะความสัมพันธ์ระหว่างสมรรถนะของพยาบาลอันนี้ยกตัวอย่างพยาบาลนะคะและความปลอดภัยของคนไข้พยาบาลทักษะไม่ดีคนไข้ก็อาจจะไม่ค่อยมีความปลอดภัยเท่าไหร่ใช่ไหมคะเหมือนกันนะคะเหมือนของเราถ้าเราเตรียม proposal ที่คุณภาพโครงร่างวิจัยที่ไม่ดีโอกาสจะได้ทุนก็น้อยนะคะประมาณนั้นนะคะเราก็มีสมมติฐานว่าคุณภาพไม่ดีน่าจะได้ทุนน้อยแต่มันอาจจะมีบางปีที่ฟุกนั้นวิจัยเหลือเดียวแล้วก็ให้เลยที่สำคัญนะคะอันนั้นก็จะเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราดูความสัมพันธ์แปลว่าเรามี2เรื่องที่เราสนใจนะคะเช่นถ้าเราทำ one stop service เพื่อให้งานเราดีขึ้นใช่ไหมคะเราก็อยากจะรู้ว่า one stop service ของเราทำให้งานดีขึ้นในประเด็นอะไรได้บ้างก็จะมี2ตัวแปรคือตัวงานเรากับเอาคำของงานที่จะเกิดขึ้นนะคะตัวสหสัมพันธ์เชิงทำนายนะคะถ้าเด็กอยากมาเรียนจริงๆเด็กมทส.เนี่ยจากการดู Facebook ของอาจารย์สายันนะคะพูดบ่อยมากเลยค่ะใครเห็น Facebook แล้วอาจารย์ก็จะมีเป้าหมายใหญ่ในการโพสต์ Facebook ด้วยเด็กกลุ่มที่มาเรียนเฉยๆมาเรียนให้ได้ชื่อว่าลงทะเบียนเรียนแล้วเขาก็จะพยายามเติมเรื่อง
คิดถึงพ่อแม่เธอไว้คิดถึงภาษีประชาชนไว้อะไรพวกนี้นะคะอันนั้นเป็นเรื่องของการที่จะทำให้การที่มีความคาดหวังว่าถ้าเด็กมีสามัญสำนึกเด็กจะมีความรับผิดชอบแล้วก็จะเรียนรู้ให้ได้จบแล้วก็จะไม่ทำให้ภาษีเสียเปล่าใช่ไหมคะเขาก็จะดูเรื่องของว่าเขาจะแสดงว่าจะมี assumption ไว้แล้วว่าตัวไหนจะเป็นตัวทำนายบ้างใช่ไหมคะหรือถ้ากระตุ้นให้เด็กคิดได้พฤติกรรมเด็กน่าจะดีค่ะแต่อีกอันหนึ่งที่เรารู้มานานแล้วก็คือว่า KAP ใช่ไหมคะรู้แล้วทำไหมรู้ทัศนคติดีแล้วทำไหมค่ะคนส่วนใหญ่ขออนุญาตเล่าว่าคนส่วนใหญ่ไม่ใช่พวกเรานะคะมักจะคิดว่าเขารู้แล้วเขาน่าจะดีนะคะตัวเองก็จะชอบบอกนักศึกษาพยาบาลว่าคุณคิดคุณจะทำโครงการอะไรให้คนไข้ที่คุมน้ำตาลไม่ได้บ้างเขาก็บอกว่าจะให้ความรู้ถามว่าคนไข้ไม่เคยได้รับความรู้เลยหรอเขาไม่รู้หรือเขาทำไม่ได้ถ้าเขาทำไม่ได้เพราะอะไรเหมือนกันค่ะยกตัวอย่างหนึ่งก็คือหมอไม่รู้หรอกว่าสูบบุหรี่ไม่ดีหมอสูบไหมเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นคือคนที่ไม่รู้จริงๆให้ความรู้เราได้แต่ว่าคนกลุ่มหนึ่งทำไงเขาจะมีพฤติกรรมที่เราต้องการให้ได้ใช่ไหมคะเหมือนกับทำวิจัยแล้วจะดีแล้วทำไงวิจัยจะเสร็จนะปัจจัยทำนายอะไรบ้างถ้าเป็นปัจจัยทำนายการวิจัยได้เสร็จสิ้นให้แล้วเสร็จมีแล้วนะคะถูกบังคับเป็น KPI ใช่ไหมคะอันหนึ่งก็จะเสร็จใช่ไหมคะอะไรอีกค่ะความพร้อมของเราใช่ไหมคะเราทำความอยากทำใช่ไหมคะความพร้อมของเราอะไรอีกค่ะเป้าหมายคือผลตอบแทนแรงจูงใจในการทำใช่ไหมคะการขอตำแหน่งเป็นแรงจูงใจเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นสหสัมพันธ์ใช่ไหมคะแต่เราบอกว่าไม่ใช่สหสัมพันธ์แค่มันสัมพันธ์กันอย่างเดียวแต่เป็นเชิงทำงานด้วยว่าถ้าแรงจูงใจดีแล้วฉันได้แล้วฉันได้เงินเพิ่มอีกเท่าไหร่แล้วไม่ใช่ต่อเดือนใช่ไหมคะมันสะสมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหยุดทำงานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่จะเชิงทำนายค่ะมันเหมือนเป็น assumption อยู่ว่า2ตัวนี้เกี่ยวกันนะเกิดอันนี้ก่อนเราจะทำให้งานวิจัยเสร็จถ้างานวิจัยเสร็จเอาคำตามมาผลลัพธ์ตามมาคือจะได้โปรโมทใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันเรารู้อยู่แล้วว่าตัวไหนล่ะตัวไหนเป็นตัวที่สามารถจะผลักดันให้เราเกิดผลงานแล้วเสร็จได้จริงๆสำหรับทีมสายสนับสนุนคิดว่าน่าจะเป็นตามนั้นใช่ไหมคะแรงจูงใจเรื่องเงินเดือนแล้วก็การโปรโมทจะเป็นตัวที่ทำให้เราทำงานวิจัยแล้วเสร็จแต่เชื่อไหมคะสายวิชาการไม่สนรู้อยู่ว่าถ้าทำได้เอาไปเคลมตำแหน่งวิชาการได้มันมีปัจจัยอื่นเยอะเพราะฉะนั้นแค่รู้ว่ามันเป็นแรงจูงใจว่าเราจะได้ตำแหน่งวิชาการแล้วเราได้เงินไม่พอมันเป็นปัจจัยทำนายที่อาจจะทำนายได้นิดหน่อยปัจจัยอื่นๆอาจจะมีเช่นภาระงานอื่นหรืออยากอื่นหรือครอบครัวที่เขาอยากจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยทำนายจึงแตกต่างกันเป็นเหตุให้เราจำเป็นต้องศึกษาวิจัยว่าทุกคนที่ต่างกันจะมีปัจจัยทำนายที่ต่างกันผู้หญิงกับผู้ชายยังต่างกันใช่ไหมคะเราพบว่าจากประสบการณ์ในการสังเกตคนที่รู้จักกันเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนผู้หญิงได้รับการโปรโมทตำแหน่งก้าวหน้ามากขึ้นเงินเดือนมากขึ้นนะคะมีแนวโน้มว่าสามีเขาก็จะพยายามพัฒนาตัวเองมี2แนวโน้มค่ะพัฒนาตัวเองกับทิ้งผู้หญิงคนนี้ไปเราเวลาเราทำวิจัยเราก็ต้องดูในแง่ดีใช่ไหมคะว่าอะไรเป็นตัวทำนายให้ตัวคู่สมรสเขาพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะเราจะเจอค่อนข้างจะเยอะคนที่เป็นอาจารย์ทั้งสามีและภรรยาพอภรรยาก้าวหน้าขึ้นไปเยอะๆแล้วจุดหนึ่งที่สามีก็จะแบบฉันอยู่ข้างหลังไม่ได้ยกเป็นกลุ่มที่ไม่เป็นไรที่จะเป็นพ่อบ้านที่ดีเลี้ยงลูกล้างจานอะไรเงี้ยนะคะก็นั่นก็เป็นบุญนะคะแต่ว่าถ้าเราจะดูปัจจัยทำนายที่ทำให้คนมีความก้าวหน้าตัวนั้นมันจะแต่ละคนจะมีระดับของความที่เรื่องนี้มีผลมากกว่าเรื่องนี้มีผลมากกว่านะคะจึงเป็นตัวที่เราต้องการทำการวิจัยนะคะเปรียบเทียบสาเหตุนะคะอันนี้ก็ที่นี่เป็นอย่างไรที่ไหนเป็นอย่างไรนะคะเช่นงานบางท่านสนใจจะเปรียบเทียบมทส.กับที่อื่นอยากจะรู้เอาคำเช่นทำไม publication ของเราตอนนี้ที่อื่นคงจะมาดูกับเรานะคะจำนวนการท่านเป็นงานของอาจารย์จำนวนงานชิ้นงานที่ตีพิมพ์ต่อหารเฉลี่ยต่ออาจารย์ของเราสูงมากกว่าคนอื่นนะคะแล้วก็อยู่ที่1ที่2นะคะคนอื่นก็คงอยากมาดูว่าเราเป็นยังไงแต่อย่าถามจำนวนนะคะเพราะว่าจำนวนอาจารย์เราไม่น้อยใช่ไหมคะคนอื่นก็มีเยอะนะคะไม่ใช่โดนเขาอาจารย์เยอะกว่าเราต้องเยอะนะคะแล้วก็มีสองมีเราต้องเยอะตั้งมานานแล้วนี่เป็นไม่รู้เป็นข้ออ้างไม่ใช่ข้ออ้างเป็นแฟกต์ใช่ไหมคะเป็นแฟกต์
ราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปรียบเทียบที่อื่นทำยังไงได้เอาคำนี้ แล้วเราทำยังไงเราควรจะทำยังไงหรือเราทำอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราเปรียบเทียบสิเอาคำมันต่างกันไหมนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะแบบทดลองขอไปเร็วๆเพราะว่าเท่าที่ดูชื่อเรื่องนะคะยังไม่มีใครทำวิจัยเชิงทดลองนะคะแต่จะมีการวิจัยประเมินผลคือจะดูว่างานที่ทำแล้วมีผลอย่างไรดีขึ้นหรือไม่ดีอย่างไรนะคะอะไรได้ที่จะเป็นตัววิจัยเชิงทดลองนะคะอันที่หนึ่งเรื่องของการจัดกระทำจะทำอะไรกับตัวแปรอิสระนี้เราจะมีการทำอะไรกับกลุ่มเป้าหมายเราไหมนะคะเหมือนในใบงานการออกแบบการวิจัยนะคะที่ถามว่า intervention เราจะคืออะไรเราจะอบรมเราจะมีการลงโทษเราจะมีการเสริมแรงโดยการให้ค่าตอบแทนหรืออะไรนะคะอันนั้นคือ intervention หรือไม่นะคะเหมือนสถาบันวิจัยมีช่วงหนึ่งก็จะมีนโยบายเรื่องของการให้ค่าตอบแทนการผลิตผลงานวิชาการเพื่อให้เอาคำของงานดีขึ้นแล้วเขาก็จะมีการประเมินผลว่าแล้วค่าตอบแทนแบบนี้มันทำให้งานดีขึ้นผลผลิตดีขึ้นมากน้อยเท่าไหร่นะคะก็จะเช่นเดียวกันเราจะมีการจัดกระทำอะไรไหมนะคะมีการควบคุมตัวแปรอิสระตัวอื่นหรือเปล่านะคะอาจารย์บางคนแล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่วิจัยนะคะอันนี้เป็นการแซวเขาบอกว่าอยากให้งานวิจัยดีอยากให้มีผลงานวิชาการเยอะต้องทำให้ครูเป็นโสดนะคะไม่จริงเป็นโสดก็ไม่เยอะการสุ่มคนเข้าศึกษาแบบสมบูรณ์แปลว่าอย่างนี้ค่ะยกตัวอย่างถ้าเราอยากจะรู้ว่าแสงซินโครตอนทำให้คางคกมันโตขึ้นไหมเราต้องไปดูแหล่งอื่นที่มีคางคกในมหาวิทยาลัยที่มันไม่ได้อยู่โซนซินโครตอนเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันว่าไอ้พวกที่ได้ exposure จากแสงนั้นเนี่ยได้มาเรื่อยๆเทียบขนาดกับพวกที่ไม่ได้เจอแสงนั้นเป็นตัวเปรียบเทียบเป็นอย่างไรนะคะเราจะต้องมีการแบ่งดั้มมันอันนี้จะดูไม่ชัดนะคะยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะมีพยาบาลกลุ่มหนึ่งอยากเปรียบเทียบวิธีการทำแผลนะคะว่าทำแผลโดยการแต่ก่อนก็เราบอกว่าเราต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดแผลใช่ไหมคะแล้วก็มีทฤษฎีว่าไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดแผลใช้น้ำต้มสุกก็พอเขาอยากเปรียบเทียบว่าวิธีการไหนใช้น้ำยาอันไหนดีกว่ากันระหว่างแอลกอฮอล์กับน้ำต้มสุกนะคะน้ำต้มสุกเสียบเตาไฟฟ้าเขาเรียกอะไรนะคะกระติกน้ำไฟฟ้ากับน้ำร้อนนะคะใช้ไม่ได้นะคะจะฆ่าเชื้อได้มันต้องเดือด100 องศาค่ะเตานั้นไม่ได้นะคะต้องทำให้มันเดือดแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะห้ามเดือดแล้วไปล่าเลยก็ไม่ได้ เวลาเราถามว่ารันต้องยังไงแผลลักษณะแผลคนไข้2 คนแผลต้องขนาดเท่ากันถ้าอันหนึ่งติดเชื้ออีกอันหนึ่งก็ต้องติดเชื้อเหมือนกันมันจะต้องแมทช์กันพอดีค่ะคอนดิชันเหมือนกันหมดแล้วก็ถูกแรนดอมแปลว่าห้ามไปเลือกว่าคนนี้ดูแข็งแรงกว่าให้อยู่กลุ่มนี้คนนี้ดูแข็งแรงน้อยกว่าให้ไปอยู่กลุ่มควบคุมไม่ได้นะคะต้องมีคอนดิชันเหมือนกันแล้วแรนดอมเข้ากลุ่มนะคะแบบนั้นที่จะเรียกว่าสุ่มจริงๆนะคะแต่งานวิจัยของไทยส่วนหนึ่งจะมีสุ่มแบบสุ่ม4 สุ่ม 5เข้าไปเราเข้าไปกลุ่มนี้ซะอันนี้เราเข้าไปกลุ่มนี้ผลการวิจัยมันก็จะไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีการเปรียบเทียบผลที่เกิดขึ้นนะคะว่าแผลหายดีกว่าไหมหรือแผลไม่หายดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการวิจัยเชิงทดลองนะคะก็จะมีนะคะการควบคุมและการทดลองถ้าไม่มีการควบคุมและไม่มีการทดลองเป็นแค่ pre-experiment อยากจะรู้ว่าวิธีนี้ได้ผลไหมนะคะถ้ามีทั้งการควบคุมมีการทดลองนะคะแล้วแต่ไม่มีการสุ่มนะคะเราจะเรียกว่าเป็นการวิจัยคือทดลองไม่ได้สุ่มนะคะแต่ถ้าสุ่มเอาคนที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะมีวิธีสุ่มเช่นอาจจะจับฉลากอาจจะนับเลขอะไรก็ตามนี่นะคะไปเข้ากลุ่มทั้งกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นการวิจัยเชิงทดลองที่สมบูรณ์แบบที่เราเรียกว่า true experimental design นะคะเคยมีคนทำวิจัยเด็กในหอพักแล้วก็ทำเป็น quasi experimental จัดวิธีการตีแบบมีจับคู่มีพี่เลี้ยงคู่กันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะคะคิดว่าเป็นงานวิจัยแบบไหนคะคิดว่าเป็นการวิจัยแบบไหนกลุ่มหนึ่งปล่อยตามธรรมชาติกลุ่มหนึ่งจับคู่ให้ติด
ยังไม่ทดลองเพราะอะไรคะดูเหมือนทดลองแล้วทดลองแบบไหนคะอยากรู้ว่า2 แบบต่างกันไหมใช่ไหมคะถามว่ามีกลุ่มควบคุมไหมคะมีไหมคะมีค่ะกลุ่มควบคุมเป็น ปล่อยธรรมชาติ ปล่อยธรรมชาติเป็นควบคุมพี่เลี้ยงนี่คือกลุ่มทดลองของเราค่ะคือโดยปกติไม่มีพี่เลี้ยงให้ทีนี้งานวิจัยของเราต้องการจะดูว่าวิธีการเรียนแบบมีพี่เลี้ยงได้ผลไหมกลุ่มทดลองกลายเป็นกลุ่มที่มีพี่เลี้ยงกลุ่มที่ทำตามเดิมที่เคยทำเป็นกลุ่มควบคุมค่ะทีนี้ถามว่ามีการสุ่มไหมคะมีไหมคะไม่มีนะคะเพราะเราบอกว่ากลุ่มมีพี่เลี้ยงก็มีใช่ไหมคะกลุ่มไม่มีพี่เลี้ยงก็ไปตามธรรมชาติก็จะมีแค่การเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นจะเป็นแค่ฝั่งทางซ้ายมือคือถ้าไม่ใช่ pre-experiment ก็จะเป็นแค่คอร์สนะคะแต่ว่าถ้าเราเอาเข้ามาแมทช์กันว่าคนเกรดพอๆกันนะคะจับคู่กันแล้วก็คู่นี้คนนี้อยู่ฝั่งควบคุมคนนี้อยู่ฝั่งทดลองมีการสุ่มมีคู่แล้วก็มีการสุ่มเข้ากลุ่มแบบนี้จะเป็น true experiment นะคะแปลว่าเขาไม่รู้แต่เรารู้เพราะเราเป็นนักวิจัยนะคะในการวิจัยยาบางครั้งเนี่ยเราใช้การคุมคนไข้ที่เหมือนกันนะคะแล้วก็ไปทำวิจัยในผู้สูงอายุค่ะแล้วก็อยากจะรู้ว่าโลชั่นอันไหนที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ผิวจะแห้งแล้วก็จะคันเราอยากจะรู้ว่าผู้ที่มีผิวหนังแบบสูงอายุเนี่ยใช้ยาไหนแล้วจะดียาตัวนี้ดีไหมนะคะครีมใหม่กับครีมเก่าอะไรดีกว่ากันเราก็แพ็คใช้ครีมเหมือนกันค่ะใช้ครีมเหมือนกันอยู่คนละกระปุกผู้สูงอายุไม่รู้ว่าตัวเองได้อะไรผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งนี่คือครีมก็ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ใช่ยาเป็นครีมเฉยๆไม่ใช่ยาอีกกลุ่มหนึ่งได้ยานะคะปรากฏว่ามันเป็นการรับรู้ของผู้สูงอายุเขาเข้าใจว่าทุกอย่างที่เขาได้คือยากลายเป็นกลุ่มควบคุมกลุ่มที่ได้โลชั่นธรรมดารู้สึกดีแต่มันดีเพราะอะไรคะมันชุ่มชื้นนะคะเป็นโลชั่นชุ่มชื้นไม่ได้เป็นกับยาไม่ได้เป็นกับแอนติไบโอติกที่ผสมด้วยยานะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องของการที่เราบอกว่าเราทดลองมันเป็นอย่างไรทีนี้มาดูออกแบบการวิจัยนะคะอันนี้2 อย่างที่เราจะต้องทำให้แม่นมั่นนะคะในเรื่องของวิจัยไม่ว่าจะทดลองไม่ทดลองก็ตามแต่ขอเล่าเรื่องทดลองก่อน2 อย่างที่ต้องควบคุมคือเรื่องของความเที่ยงตรงนะคะความเที่ยงตรงมี2 แบบคือความเที่ยงตรงภายในกับความเที่ยงตรงภายนอกต่างกันตรงไหนนะคะอันนี้ไม่มีในสไลด์นะคะเดี๋ยวส่งให้ตอนเที่ยงนี้นะคะความเที่ยงตรงภายในถ้าเป็นงานวิจัยเชิงทดลองนะคะเราจะเชื่อมั่นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรปรามเช่นนักเรียนเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะคะบุคลากรมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีทำให้ไม่เจ็บป่วยนะคะเป็นผลเนื่องมาจากตัวแปรต้นหรือเราบอกว่าการที่เราสามารถที่จะให้บริการได้จำนวนครั้งมากขึ้นในเวลาที่เท่ากันนะคะเป็นการที่เกิดจากวิธีการทำงานแบบใหม่ของเราแบบนั้นเราเรียกว่าเป็นการดูความเที่ยงตรงภายในเป็นตัวที่จะการันตีกับเราว่าแต่ตามที่มันเปลี่ยนมันเป็นผลมาจากตัวต้นจริงๆไม่ใช่ผลจากเกิดจากการที่มีตัวแปรแทรกซ้อนได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะรู้ว่าอะไรคะการทำงานแบบ one stop service นะคะสามารถลดเวลาลงได้เท่าไหร่นะคะเวลาที่ลดลงเป็นตัวแปรตามนะคะตัวแปรต้นคือ one stop service วิธีการทำงานแบบใหม่นะคะถ้าวิธีการทำงานแบบใหม่ได้ผลดีเวลาที่ใช้จะลดลงใช่ไหมคะตัวแปรแทรกซ้อนมีอะไรได้บ้างคะอยู่มหาวิทยาลัยรับบุคลากรเพิ่มการที่เวลาทำงานลดลงไม่ได้เกิดผลจากที่เรามี one stop service แต่เนื่องจากเรามีบุคลากรเพิ่มขึ้นมีคนมาช่วยทำงานมาก
ขึ้น ก็เลยทำให้เวลาในการทำงานต่อชิ้นลดลงแบบนั้นเราเรียกว่าเป็นตัวแปรแทรกซ้อนเป็นตัวแปรอื่นที่เราไม่ได้ควบคุมยกเว้นว่าเราวัดต่อบุคคลนะคะกระบวนการตั้งแต่ขอเข้ามาหาคนหนึ่งคนจนถึงออกไปใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเราอยากวัดอีกทีตอนนั้นปัจจัยที่มีผลนะคะต่อความที่ตรงภายในคือเรื่องของการวัดนะคะหนึ่งในตัวที่สำคัญเรื่องของการวัดมากคือเรื่องของแบบสอบถามหรือเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยยกตัวอย่างเช่นนะคะท่านอยากจะรู้ว่าท่านควบคุมอาหารการควบคุมอาหารของท่านทำให้น้ำหนักลดลงไหมนะคะนักวิจัยก็สมมติว่านักเรียนเป็นนักวิจัยก็บอกว่าท่านไปชั่งน้ำหนักมาชั่งน้ำหนักที่สุรสมนาคารแล้วกันเอามาชั่งมาให้ชั่งกลับไปอยู่บ้านท่านก็ไปชั่งน้ำหนักที่บ้านหรือจดบันทึกเครื่องชั่ง2 ตัวเรามั่นใจไหมคะว่ามันจะได้น้ำหนักเท่ากันไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเครื่องชั่งที่ต่างหรือเครื่องมือวัดที่ต่างอาจจะได้ผลต่างกันก็ได้แบบนี้นะคะเราเรียกว่าตัวเครื่องมือและอุปกรณ์มีผลต่อความเที่ยงตรงภายในเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เราใช้หรือเช่นเราไปตักอาหารเราอยากจะรู้ว่าอาหารแพงเกินไปไหมสำหรับเด็กมทส.เราต้องการควบคุมต้นทุนควบคุมราคาอาหารคนนี้ตักคนนี้ตักมือไม่เท่ากันถ้าเราต้องการให้ได้เท่ากันแค่ไหนต้องชั่งใช่ไหมคะต้องมีตาชั่งนี่คือเครื่องมือที่เราใช้ในการวิจัยถ้างานวิจัยเชิงสำรวจเครื่องมือที่จะลดเรื่องของเพิ่มให้มีความเที่ยงตรงภายในคือต้องมีแบบสอบถามที่ได้มาตรฐานนะคะที่สามารถถามคนนี้แล้วได้คำตอบเรื่องนั้นจริงๆในเรื่องที่เราต้องการศึกษานะคะเดี๋ยวตอนบ่ายมีตัวอย่างแบบสอบถามให้ดูนะคะว่าเราดูได้ยังไงว่าแบบสอบถามนี้มีคุณภาพแบบสอบถามนี้ไม่มีคุณภาพตัวต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการทดสอบสมมติฐานถ้าเราเลือกใช้สถิติในการทดสอบสมมติฐานไม่ถูกนะคะก็จะทำให้เราไม่แน่ใจว่าตัวความเที่ยงตรงนั้นมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะก็ต้องใช้สถิติให้ถูกต้องจึงมีความสำคัญว่าเวลาเราออกแบบงานวิจัยต้องคิดไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยค่ะจะมีตัวแปรอะไรบ้างใช้สถิติอะไรในการทดสอบเครื่องมือที่เราจะเก็บข้อมูลเป็นอย่างไรนะคะถ้าเราทำได้ทุกอย่างให้ได้มาตรฐานแล้วก็จะไม่ยากหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะเราก็จะมาวิเคราะห์และมาใช้ได้ง่ายขึ้นต่อมานะคะเป็นเรื่องของความเที่ยงตรงภายนอกนะคะความเที่ยงตรงภายนอกแปลว่าภายในคือมันอยู่ในกระบวนการวิจัยของเราภายนอกคือเราจะเอาผลงานวิจัยของเราไปขยายผลต่อคนที่ไม่ได้เป็นตัวอย่างได้อย่างไรเช่นท่านศึกษาความคิดเห็นหรือความพึงพอใจของคน100 คนมทส.มีคนอยู่ประมาณ15,000สมมตินะคะเราจะเอาผลจากการสำรวจ100 คนไปอธิบายว่าคน15,000จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้อย่างไรนี่คือในเรื่องของการที่เราบอกว่าเป็นความเที่ยงตรงภายนอกนะคะจะเพิ่มความเที่ยงตรงภายนอกได้โดยการมีกลุ่มตัวอย่างขนาดตัวอย่างที่เพียงพอนะคะวันนี้เราก็จะได้คุยเรื่องของการเลือกขนาดตัวอย่างค่ะว่าเมื่อไหร่ที่จะพอปัจจัยอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของถ้าเป็นงานวิจัยเชิงทดลองเรื่องการสุ่มสำคัญมากเลยนะคะการสุ่มตัวอย่างสำคัญมากมีบริษัทยาบางที่นะคะในอดีตเนี่ยทริกกี้มากในการที่จะดูว่าเราจะพิสูจน์ก่อนที่จะประกาศให้ใช้นะคะหน่วยงานที่รับรองยาเนี่ยจะประกาศให้ใช้ยาได้ต้องได้รับการวิจัยก่อนว่ามันได้ผลจริงอย่างไรนะคะพอเวลาที่ไปทำวิจัยเนี่ยนักวิจัยบางคนไม่ได้ทำไม่ถ้าเขาบอกเขียนว่าวิธีการวิจัยเขาคือเป็นคอสายเราจะเริ่มรู้เลยว่าเขาไม่ได้คุมตัวอย่างเข้มข้นบางครั้งงานวิจัยยาใหม่เนี่ยบางทีเอาคนอ่อนแอไปไว้ในกลุ่มควบคุมเอาคนแข็งแรงมาไว้ในกลุ่มทดลองเพื่อจะได้เห็นว่ายาใหม่ดีกว่ายาเก่านะคะอันนั้นก็จะมีผลค่อนข้างมากจึงเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเป็นงานวิจัยเชิงทดลองเรื่องการสุ่มตัวอย่างจึงมีงานวิจัยที่มีการสุ่มตัวอย่างจึงมีคุณภาพสูงกว่าเป็นที่มาของคนที่ทำวิจัยเชิงทดลองเวลาตีพิมพ์จะตีพิมพ์ได้ง่ายกว่าน้ำหนักคะแนนดีกว่าค่าตอบแทนก็สูงกว่าประมาณนั้นนะคะต่อมานะคะในเชิงปริมาณนะคะในการออกแบบวิจัยเชิงปริมาณที่เราจะไปสำรวจไปอธิบายไปอยากจะวิเคราะห์ส
สถานการณ์หรือวิเคราะห์ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วนะคะเราจะจัดการประเด็นเพื่อเพิ่มความเที่ยงตรงแต่ละเรื่องได้อย่างไรบ้างนะคะอันแรกคือการเลือกวิธีการวิจัยแบบแผนการวิจัยที่เหมาะสมอันนั้นก็จะเพิ่มความเที่ยงตรงในการวิจัยได้อย่างดีนะคะอันที่สองเรื่องของการที่จะมีเพิ่มความเที่ยงตรงภายนอกคือการเอาไปขยายผลกับคนอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันกับคนที่เราไปเก็บข้อมูลวิจัยด้วยนะคะก็คือในเรื่องของการสุ่มตัวอย่างนะคะส่วนที่สามความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างอันนี้ดูฟังแล้วไม่ค่อยแน่ใจมันคืออะไรนะคะเช่นถ้าเราอยากจะบอกว่าเขามีทัศนคติแบบไหนเขามีพฤติกรรมแบบไหนนะคะเราก็จะต้องมีเครื่องมือที่สามารถวัดทัศนคติความคิดเห็นได้จริงๆนะคะคนส่วนใหญ่เวลาเราทำวิจัยเพื่อสำรวจความคิดเห็นกับการประเมินความรู้นะคะมักจะเอาไปปนกันยกตัวอย่างเช่นท่านคิดว่าท่านนะคะมีคำถามเชิงวัดความรู้กับการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันเด็กส่วนใหญ่จะพูดถึงอะไรคะเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันนักศึกษาก็จะนึกถึงการตั้งครรภ์อย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ค่อยมีคนพูดถึงเรื่องของโรคที่มากับการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะวัดเรื่องของพฤติกรรมทางเพศของเด็กของนักศึกษานะคะคำถามเดียวมันไม่บอกอะไรนะคะคำถามเดียวไม่บอกอะไรต้องใช้หลายคำถามเพื่อที่จะบอกเรื่องนั้นได้แล้วบางทีถ้าจะวัดว่าเรื่องนั้นเกิดจริงๆต้องมีเหมือนคำถามต้อนนะคะคำถามเชิงบวกและเชิงลบถ้าคุณตอบข้างบนแบบหนึ่งแล้วข้างล่างมันตอบอีกแบบหนึ่งแปลว่าคุณให้ข้อมูลไม่ตรงแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะตัววัดเชิงโครงสร้างจึงมีความสำคัญอยู่สองประเด็นใหญ่ค่ะคือหนึ่งถามครบถ้วนทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องไหมถามทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องหรือเปล่ากับอันที่สองคือมันมีคุณภาพของข้อคำถามที่เราจะไปถามเขาอย่างไรคนที่ทำวิจัยเชิง action research ไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเชิงโครงสร้างนะคะแต่คนที่ทำวิจัยเชิงเราจะต้องการที่จะถามความคิดเห็นคนอื่นด้วยความเชื่อตรงเชิงโครงสร้างสำคัญเช่นสิ่งที่ทำให้คนนะคะเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องสิ่งที่ทำให้ท่านทำวิจัยใช่ไหมคะให้แล้วเสร็จคืออะไรบ้างใช่ไหมคะเวลาเราสร้างแบบสอบถามว่าเรื่องอะไรเป็นตัวทำนายที่ดีที่สุดที่จะทำให้ท่านทำวิจัยให้กลุ่มเป้าหมายเราทำวิจัยเราต้องออกแบบสอบถามออกแบบเครื่องมือเราให้ครบทุกเรื่องความก้าวหน้าเรื่องของเงินเรื่องของ KPI ที่จำเป็นต้องครอบคลุมหมดนะคะแล้วทุกประเด็นที่ครอบคลุมนั้นจะต้องมีข้อคำถามที่สามารถที่จะตอบหลายข้อแต่ให้ตอบในประเด็นเดียวกันได้แบบนั้นเราเรียกว่าเป็นความเชื่อมโยงเชิงโครงสร้างเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะคะฟังแล้วงงๆมีตัวอย่างที่ดูต่อมาคือเรื่องของความเที่ยงตรงของการสรุปผลนะคะการสรุปผลเราจะสรุปผลการวิจัยว่าวิธีการนี้มันประหยัดกว่าแต่สรุปผลการวิจัยว่าวิธีการนี้ดีกว่านะคะเราใช้สถิติอะไรมาบอกนะคะเช่นเราบอกว่าเมื่อกี้เด็กเรียนแบบมีพี่เลี้ยงกับเรียนแบบไม่มีพี่เลี้ยงใช่ไหมคะเวลาเราอยากจะรู้ว่าวิธีการมีพี่เลี้ยงดีกว่าไหมเวลาเราจะเทียบว่าเด็กดีขึ้นไหมเราใช้อะไรเทียบกันคะแนนก่อนกับหลังเวลาที่จะเลือกว่ามันต่างกันไหมเราจะไม่เอาแค่คะแนนมาเทียบกันว่าก่อน5คะแนนหลัง10คะแนนเราจะใช้สถิติในการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยว่ามันต่างกันจริงๆนะคะการที่เราบอกได้แบบนั้นจะทำให้เป็นตัวการันตีว่าวิธีการทำงานของเราวิธีวิจัยของเรามันได้ผลจริงๆซึ่งแบบนั้นเนี่ยถ้าเราเทียบคะแนนก่อนหรือหลังเราจะใช้แพร์ทีเทสนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีตัวอย่างนะคะในวันในครั้งถัดไปนะคะอันนี้จะขอข้ามไปนิดหนึ่งค่ะเดี๋ยวคนอื่นถามว่าเราถ้าเราพูดอันนี้เราจะดูหรูหรามากนะคะเรา
ลักการออกแบบงานวิจัยนะคะ เราต้องการจัดการใน3เรื่องนะคะ3ประเด็น max min แล้วก็ con max คืออะไรนะคะเราจะพยายามทำวิจัยให้คือคนเรามันจะมีความหลากหลายความแตกต่างกันอยู่ค่ะงานทำวิจัยของเราจะสามารถเราต้องการที่จะเก็บข้อมูลหรือทำการศึกษาได้ครอบคลุมกลุ่มที่มีความหลากหลายเช่นการใช้ชีวิตของคนนี้อาจจะเท่านี้หรือคนหนึ่งอาจจะสุดโต่งไปทางหนึ่ง maximum คือศึกษาให้มันครอบคลุมความหลากหลายในประเด็นที่เราศึกษานะคะหลักมินนะคะคือ minimization คือการที่จะลด error นะคะลดความผิดพลาดของความแปรปรวนลงให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ max กับ min ต่างกันตรงที่นะคะ max เนี่ยมันเป็นเรื่องของ systematic เช่นถ้าเรามีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานชั่งน้ำหนักทีไรก็มันก็ตรงตลอดเวลานั่นคือการที่เรา maximize systematic นะคะ variance ขณะที่ min นี่คือความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ต้องการให้เกิดนะคะเราจึงต้องการ minimize มันทำให้มันลงไปน้อยที่สุดนะคะหลักการ con นะคะ con ก็คือไม่ใช่ contaminate ไม่ใช่ปนเปื้อนเป็นเรื่องของการควบคุมนะคะควบคุมตัวแปรปรวนปรับตัวแปรความแปรปรวนอื่นๆของงานวิจัยของเรานะคะซึ่งค่อนข้างจะยากนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงเรื่องมหาวิทยาลัยเรายังไม่มีแต่ว่าถ้ามีจะดีนะคะเผื่อท่านใดสนใจทำที่ขออนุญาตยกตัวอย่างที่อเมริกาเขาจะมีโปรแกรมหนึ่งที่เราเรียกว่า weight watch คือการเฝ้าระวังน้ำหนักตัวเขาจะให้ตามหน่วยงานต่างๆนี่เขาก็จะให้ weight watch ที่เป็นบริษัทเอกชนแต่คุณสามารถที่จะหน่วยงานเขาจะให้คนบริษัทเอกชนเข้ามาให้คำปรึกษาเรื่องของการบริโภคกับบุคลากรในหน่วยงานนะคะแล้วก็เขาก็ใช้หลักว่ากลุ่มนี้เขาจะมาช่วยในการที่จะปรับเปลี่ยนการกินเพื่อที่จะควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้เป็นโรคเรื้อรังในอนาคตเขามีตัวหนึ่งที่เขาใช้ในเรื่องของการประเมินแคลอรี่นะคะมีเครื่องมือที่เขาใช้ในการประเมินแคลอรี่โดยใช้หลักที่เราเรียกว่า maximization ตัวที่2นะคะ error อื่นๆนะคะ error อื่นๆก็คือว่าถ้ามันจะมีวิธีการอื่นเช่นอาหารที่นำเข้ามานะคะบางหน่วยงานเขาจะมีตัวเขาคุม1 portion นะคะ1 ส่วนอาหาร1 มื้ออาหาร1 จานที่บริโภคเนี่ยไม่ให้เกินกี่แคลอรี่เพราะฉะนั้นการคุมวันนี้ได้มันจะเป็นตัวเรื่องของ systematic เป็นตัว maximize systematic variance นะคะส่วนตัวอื่นก็คือ minimize อย่างอื่นเช่นนะคะไม่ให้มีเครื่องขายอาหารหยอดเหรียญนะคะไม่ให้มีเครื่องขายอาหารหยอดเหรียญเพราะตัวนี้หรือว่านะคะเครื่องขายอาหารหยอดเหรียญจะเป็นคอนโทรลตัวอื่นที่เป็นแหล่งจูงใจอะค่ะหรือห้ามไปเห็นโบรชัวร์ในร้านในเซตติ้งห้ามมาขายของที่เป็นจังก์ฟู้ดเพราะถ้าคุณเห็นจังก์ฟู้ดมันอร่อยกว่าแล้วมันก็อิ่มกว่าอันนั้นเป็นตัวคอนโทรลคือปัจจัยอื่นที่มันจะมีผลกับเราส่วนตัวของ error variance นี่ก็คือในเรื่องของการจดบันทึกเรื่องของการที่จะติดตามบางครั้งเนี่ยคนเราจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะวันก่อนตอนเช้ากินข้าวอะไรคะเราจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะบางท่านจะจำได้เวลาเขา minimize ตัว error variance เขาใช้วิธีการจดทันทีที่บริโภคภายในวันนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมี food diary ให้มีสมุดในการบันทึกเผื่อท่านใดจะไปทำเรื่องของการควบคุมนะคะตอนนี้ท่านบนก็ขยายไซส์ขึ้นมามากขึ้นเรามีตัวโทษค่ะมีตัวโทษช่วงก่อนป่วยค่ะก็เลยโทษการเจ็บป่วยนี้ค่ะจริงๆคือการอ้วนทำให้ป่วยนะคะเราต้องไปขอให้มหาวิทยาลัยปล่อยจักรยานมาให้เราใช้อันนี้เป็นตัวที่บายแม็กมินคอนค่ะ maximize systematic variance นะคะขณะเดียวกันก็จะต้องลดอย่างอื่นลงนะคะคอนลดอะไรบ้างลดได้โดยการที่จะสุ่มตัวอย่างจับคู่นะคะหรือว่าเพิ่มวิธีการวิจัยให้เข้มงวดขึ้นนะคะซึ่งเท่าที่ทราบไม่มีท่านใดทำวิจัยเชิงทดลองนะคะเรื่องนี้เราก็ไม่ต้องกังวลนะคะปล่อยไปนะคะหรือว่ามีท่านใดอยากเปลี่ยนใจมาทำแล้วค่ะคิดว่าเปลี่ยนแล้วค่ะแล้วก็พอเล่าเรื่องแมคมินคอนก็เปลี่ยนใจกลับไปแล้วไม่ทำแล้ว
ทีนี้เวลาเราออกแบบงานวิจัยนะคะตัวหนึ่งที่ช่วยเราได้นะคะเวลาออกแบบการวิจัยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือในเรื่องของการทำกรอบแนวคิดของการวิจัยค่ะจะเป็นตัวบอกว่างานวิจัยฉันจะศึกษาเรื่องอะไรบ้างแค่นั้นเองค่ะตัวแปรที่เราใช้บางท่านมีตัวแปรเดียวอยากศึกษาพฤติกรรมอยากศึกษาความคิดเห็นมีตัวแปรเดียวบางท่านมีวิธีการทำงานแบบใหม่และอยากรู้วิธีการทำงานแบบใหม่ทำให้งานดีขึ้นไหมนั่นแปลว่าท่านมีตัวแปร2ตัวละเป็นอย่างน้อยใช่ไหมคะก็จะต้องมีกรอบให้ดูว่าแล้วตัวแปรไหนเกิดก่อนตัวแปรที่เกิดตามมาคืออะไรนะคะส่วนหนึ่งที่เราจะได้มาง่ายๆคือการไปอ่านทฤษฎีเช่นคนที่ทำเรื่องทฤษฎีคนที่ทำงานวิจัยเรื่องพฤติกรรมของคนนะคะมันจะมีทฤษฎีด้านพฤติกรรมอยู่นะคะก็สามารถอ่านได้จากทฤษฎีคนที่ทำเชิงของการพัฒนางานก็จะมีทฤษฎีบอกใช่ไหมคะว่าเช่นอยากจะเผาขยะให้ได้มากขึ้นเร็วขึ้นจะต้องไปควบคุมอะไรตรงไหนอย่างไรบ้างตัวทฤษฎีก็จะเป็นตัวเรานะคะงานวิจัยบางชิ้นนะคะตั้งสมมติฐานการวิจัยเมื่อเช้าดีมากเลยค่ะตอนเบรกมีท่านหนึ่งมาถามว่าแล้วงานวิจัยเรื่องนี้สมมติฐานจะว่าอะไรนะคะไม่จำเป็นที่งานวิจัยทุกชิ้นต้องมีสมมติฐานการวิจัยนะคะงานวิจัยเชิงสำรวจไม่จำเป็นต้องมีสมมติฐานนะคะงานวิจัยเชิงสัมพันธ์เรื่องการหาความสัมพันธ์เรามีสมมติฐานเบื้องต้นได้ว่า2เรื่องมันต้องเกี่ยวกันแหละแต่เราไม่รู้มันเกี่ยวกันแค่ไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามีสมมติฐานได้ว่าเรื่องนี้กับเรื่องตัวแปรนี้กับตัวแปรนี้สัมพันธ์กันเชิงสำรวจไม่จำเป็นต้องมีสมมติฐานนะคะงานวิจัยเชิงพัฒนางานเรามีสมมติฐานได้ว่าวิธีการใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นทำให้เอาคำของงานดีขึ้นนะคะอันนั้นเป็นสมมติฐานที่เราสามารถตั้งได้นะคะต่อมาคือ Max Mincon ที่เราผ่านไปนะคะสิ่งหนึ่งต่อมาในการออกแบบงานวิจัยคือการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะการเลือกประชากรและตัวอย่างที่เราเรียกว่า เรียกว่า sampling design นะคะออกแบบประชากรและตัวอย่างต่อมาก็คือในเรื่องของการสร้างการออกแบบเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยพรุ่งนี้บ่ายเราจะออกแบบกันนะคะเราจะลองสร้างเครื่องมือในการวิจัยแล้วก็จะพาวิเคราะห์ให้ดูค่ะว่าเมื่อไหร่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องมือนี้มันดีแล้วทำได้อย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆที่เราสามารถทำได้แล้วก็ออกแบบการเก็บข้อมูลค่ะเราจะเก็บเองหรือเราจะให้ใครเก็บนะคะเราจะใช้วิธีการไปโพสต์ไว้ออนไลน์เราจะใช้แอปพลิเคชันในการเก็บหรือเราจะส่งแบบสอบถามไปให้เขาตอบแล้วเรากลับมานะคะท่านที่ทำวิจัยเรื่องพัฒนางานลดเวลาในการทำงานท่านจะนับเรคคอร์ดเวลาตั้งแต่แรกจนจบอย่างไรทางวิทยาศาสตร์สุขภาพนี่อันหนึ่งที่เราเคยทำในเรื่องของการลดเวลาคือว่านับเวลา door to door ค่ะคือเข้ามาถึงโรงพยาบาลจนออกไปจากโรงพยาบาลใช้เวลาเท่าไหร่ในไข้ทุกคนนะคะแล้วก็เมื่อละเอียดก็คือว่าในแต่ละส่วนที่เราดูแลคนไข้ตั้งแต่เข้ามาจนเข้ากลับจนบริการแล้วเสร็จนะคะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะใครจะเป็นคนนับบางที่ก็ใช้วิธีการว่าต้องมีการนับเรคคอร์ดเหมือนคล้ายๆห้องสมุดใช่ไหมคะเข้าออกนะเข้าออกนะใช่ไหมคะบางที่ไม่ได้นับแบบนั้นแต่มีวิธีการนะคะฉะนั้นก็จะอยู่ที่เรื่องของการออกแบบการเก็บข้อมูลนะคะแล้วทุกคนก็ไปทำเรื่องเป็นวิจัยอยากจะรู้ว่าผู้สูงอายุมีภาวะซึมเศร้าอายุมากๆแล้วถ้าป่วยแล้วเป็นผู้หญิงซึมเศร้าได้เหมือนผู้ชายนะคะป่วยเป็นเบาโดยเฉพาะถ้าเป็นเบาหวานเราอยากจะรู้ว่าในฤดูกาลที่แตกต่างกันคือเราเปรียบเทียบตอนนี้เรากำลังทำวิจัยเปรียบเทียบที่ญี่ปุ่นกับที่เมืองไทยประเทศไทยไม่ต้องห่วงใช่ไหมคะเรามีร้อนมากกับร้อนที่สุดใช่ไหมคะญี่ปุ่นมีหน้าหนาวไม่มีแดดเลยคนจะซึมเศร้าได้ง่ายเราอยากรู้ว่าแต่ละช่วงเวลาของปีมีผลต่อกิจการได้รับแสงอาทิตย์การมีกิจวัตรประจำวันกับภาวะซึมเศร้าคนกับคุณภาพชีวิตของคนต่างกันไหมเราก็มาออกแบบการเก็บข้อมูลว่าจะเก็บแค่ไหนเก็บเมื่อไหร่หนึ่งในการออกแบบการวิเคราะห์เก็บข้อมูลเก็บกับใครเก็บเมื่อไหร่บ้าง3ฤดูกาลนี้แต่ละฤดูกาลฤดูญี่ปุ่นฤดูไทยเวลาไม่ตรงกันแต่เก็บตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่เก็บใครกี่คนใช้เครื่องมืออะไรในการเก็บนานเท่าไหร่อย่างนี้นะคะจะอยู่ในเรื่องของ data collection design ทั้งหมดนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ว่ากันแล้วก็ตรงต่อมาคือในเรื่องของการออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูล
เราได้ข้อมูลมาแล้วเราจะวิเคราะห์อย่างไรนะคะพรุ่งนี้ท่านจะได้เอกสารเรื่องตลาดได้ตารางเลยนะคะเมื่อคุณเป็นคนชอบตลาดมากนะคะตัวแปรกับสถิติคือมันต้องมาด้วยกันนะคะบางคนได้ตัวแปรมาแล้วได้ข้อมูลมาแล้วในมือไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงนะคะแต่ถ้าเราออกแบบไปแล้วเสร็จจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะว่าเราทำอะไรยังไงบ้างเวลาในหลักสูตรนี้มีน้อยค่ะตัวหนึ่งที่อยากจะช่วยทุกท่านในกรณีที่ท่านกลับว่างานวิจัยท่านจะแล้วเสร็จคือต่อให้ท่านยังไม่มีข้อมูลมาเราจะสามารถติดตั้งดัมมี่ไว้ก่อนได้ว่าเอาข้อมูลมาใส่ตรงไหนบ้างแล้วถ้าเราใช้วิเคราะห์ด้วย Excel ได้เขาก็จะวิเคราะห์ให้เราแล้วเราก็ทำตารางดัมมี่ไว้ก่อนว่าถ้าได้ผลมาแล้วเราจะเอามาลงตารางอย่างไรนะคะก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งเคยไปสอนวิจัยที่ลาวสนุกมากค่ะสอนวิจัยที่ลาวได้เงินมากกว่าอาจารย์จุฬาสอนด้วยนะคะสุดดีค่าตัวสูงกว่าเพราะว่าเราพูดภาษาลาวคนจ่ายเงินจะเป็นซื้อแดนแล้วก็ถามว่าอาจารย์มีอะไรดีทำไมอาจารย์คิดแพงกว่าอาจารย์จุฬาคือตอนนั้นอยู่ที่อุบลค่ะไม่ได้อยู่มอสถ้าอยู่มอสคงไม่ถามเขามีอะไรดีนะคะเราพูดภาษาลาวแล้วเราก็อ่านภาษาลาวแล้วก็คนเราก็บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องอะไรมากเติมคำในช่องว่างทำอะไรมาให้เขาแล้วก็ขีดเติมไปให้เขาเติมคำในช่องว่างตารางทำมาให้แล้วให้เขาเติมคำนะคะเราเชื่อว่าคนมอสได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็จะเติมคำในช่องว่างเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะเราจะมีการออกแบบงานวิจัยของเราโดยการที่ออกทั้งเรื่องของออกแบบวิจัยนะคะออกแบบเรื่องของการคำนวณตัวอย่างเครื่องมือวิจัยวิธีเก็บข้อมูลและวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะอันนี้เราขอผ่านไปนะคะ Sampling Design เราจะพูดตอนบ่ายเครื่องมือเราจะพูดพรุ่งนี้เร็วไปเลยค่ะท่านเห็นหรือยังคะดูแล้วนะคะท่านจะขออีกสักหน่อยดูมันงงๆหรือตอนบ่ายท่านจะไม่งงค่ะถ้าท่านตื่นอยู่มีข้อตกลงเบื้องต้นนะคะห้ามบาดเจ็บจากการนั่งอยู่ในห้องนักศึกษาบอกว่าห้ามมี head injury นะคะหลับได้ไม่เป็นไรห้ามตกเก้าอี้เครื่องมือพรุ่งนี้เราจะพูดถึงเครื่องมือนะคะพรุ่งนี้เอาอันนี้มาด้วยนะคะทีนี้มาดูการวัดนิดหนึ่งนะคะเวลาออกแบบการวัดในงานวิจัยของเรานะคะเราต้องวางแผนก่อนว่านะคะเราจะวัดอะไรหลายท่านมีวัตถุประสงค์แล้วเรียบร้อยรู้ว่าจะทำอะไรชื่อเรื่องมีแล้วไม่รู้จะวัดอะไรนิดหนึ่งค่ะท่านที่ทำวิจัยเพื่อพัฒนางานสิ่งที่ท่านวัดมันอาจจะไม่ใช่เอาข่าวมันอาจจะเป็นอินพุตเช่นที่นี่เขามีวิธีการทำงานอย่างไรมีกระบวนการทำงานอย่างไรการทำงานมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมันเป็นอินพุตและ process ของการทำงานของเขาแต่เวลาเราจะเทียบเอาข่าวเราจะวัดผลนะคะถ้าเราทำเซอร์เวย์ความคิดเห็นก็ไม่ยากเราก็วัดความคิดเห็นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำเรื่องของว่าวิธีการทำงานของเราทำให้ได้สมมติถ้าเป็นพวกเราใช่ไหมคะผู้เข้าอบรมทั้งหมด40กว่าท่านนะคะได้งานวิจัยแล้วเสร็จกี่ท่านนะคะนี่คือเอาคำของโปรเจกต์นี้นะคะเพราะฉะนั้นตัวเอาคำเงินบาทแล้วเอาคำเมื่อเทียบกับต้นทุนนะครับโครงการนี้ลงทุนเป็นเท่าไหร่ท่านเองควักกระเป๋าทำงานวิจัยนั่นเองไม่พอแล้วเป็นที่เป็นต้นทุนเท่าไหร่ต่องานวิจัยหนึ่งชิ้นที่เราซื้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะวัดเราต้องวางแผนก่อนว่าเราจะวัดอะไรงานวิจัยของเราต้องการที่จะเพิ่มอะไรลดอะไรนะคะท่านนันทมนต์นะคะตอนนี้ถ้าเป็นวิจัยสถาบันเราต้องการที่จะเพิ่มร้อยละของการสอบขึ้นทะเบียนไปประกอบวิชาชีพของนักศึกษาพยาบาลถ้าเขาสอบผ่าน6วิชาพร้อมกันนะคะรอบแรกเขาจะได้เงินเดือนเยอะขึ้นทะเบียนเป็นพยาบาลวิชาชีพถ้าเขาสอบไม่ผ่านแม้แต่วิชาเดียวเขาจะมีเงินเดือนเท่ากับพยาบาลเทคนิคที่เรียน2 ปีแล้วจะไม่ได้รับอิสระในการดูแลคนไข้ก็ต้องมีพี่เลี้ยงตัวนึงอันนั้นเป็นผลกระทบใช่ไหมคะเราวิเคราะห์ปัญหาผลกระทบสิ่งที่เราต้องการคือเป้าหมายสุดท้ายคือเด็กต้องสอบผ่านเยอะขึ้นตัววัดก็คือเด็กสอบผ่านใช่ไหมคะสอบผ่านแล้วเราจะสร้างเครื่องมืออะไรมาวัดว่าเด็กสอบผ่านเด็กสอบผ่านเป็นเอาคำสุดท้ายแต่ระหว่างนั้นหลายท่านเท่าที่ทราบที่คุยกันท่านมีการติดตามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ
ซึ่งก็จะต้องสร้างเครื่องมือดูตามในแต่ละขั้นนะคะเช่นตอนนี้ที่เราทำอยู่นะคะในโครงการของเรากำลังประเมินโครงการสอบหลายครั้งทบทวนความรู้แล้วสอบทบทวนความรู้แล้วสอบคะแนนมันเพิ่มขึ้นเลยก่อนที่จะสุดท้ายไปวัดผลว่าสอบผ่านไหมเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนก่อนว่าเราจะวัดอะไรค่ะสร้างเครื่องมือในการวัดถ้าเครื่องมือมีแล้วไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่นะคะแต่ว่าถ้าเครื่องมือไม่มีเราจะเป็นต้องสร้างใหม่เช่นแบบวัดความคิดเห็นเครื่องมือสำรวจพฤติกรรมการขับขี่รถมีอยู่แล้วนะคะเราเอาของเขามาดูแล้วมาดูว่ามีเรื่องอะไรที่มันไม่ครอบคลุมของเรามาทำเพิ่มได้ไม่ต้องสร้างใหม่หมดนะคะแบบวัดทัศนคติแบบวัดความรู้อันไหนที่มีอยู่แล้วเราเอามาปรับอันไหนที่ไม่มีเราสร้างใหม่แต่เชื่อไหมคะบางอันมีอยู่แล้วเอามาปรับยากกว่าสร้างใหม่นะวุ่นวายเลยก็ไม่รู้นะคะเราก็สร้างใหม่เลยนะคะซึ่งก็ไม่ยากนะคะแล้วก็ไปวัดและปรับปรุงวัดตรงนี้คือการทดลองใช้ค่ะนะคะวัดตรงนี้คือการทดลองใช้เราสร้างเครื่องมือมา1 ชิ้นนะคะแล้วเราอยากจะวัดนะคะอยากจะรู้ว่าเครื่องมือนี้มันวัดได้จริงๆหรือเปล่าเช่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเลยนะคะเราจะสร้างเครื่องมือวัดความตั้งใจในทำงานกันในการทำงานวิจัยให้แล้วเสร็จของท่านเราจะสร้างเครื่องมือ10 คำถามแล้วก็เราลองวัดตอนที่แรกที่เราวัดเนี่ยเราก็วัดแค่ในกลุ่มเนี่ยค่ะเราอาจจะลองด้วย10 คนก่อนแล้วมาดูว่าจากที่เราวัด10 คนเนี่ยคนเข้าใจคำถามไหมฉันอ่านคำถามเธอรู้เรื่องไหมหรือไม่รู้เรื่องอันต่อมาคือรู้เรื่องไม่รู้เรื่องแล้วมันมีความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างไหมเครื่องมือที่เราทำมันวัดเรื่องนี้กันหรือเปล่านะคะพอมันตรงแล้วได้แล้วแปลว่าหลังจากนั้นเราก็ไปเก็บข้อมูลจริงได้ก่อนที่เราได้ถ้าเราไม่ได้แล้วยังไม่ดีต้องปรับปรุงก่อนค่ะพอปรับปรุงแล้วเราค่อยเอาไปวัดจริงนะคะเรามีเอกสารชุดเดียวกันที่เราจะพูดใน2 หัวข้อนะคะบ่ายแรกๆเราจะขออนุญาตเป่าเรื่องนี้ให้เสร็จนะคะเวลาเราสร้างเครื่องมือวิจัยนะคะเวลาสร้างเครื่องมือวิจัยเพื่อเก็บข้อมูลของคนทั่วไปนะคะคนที่ไม่ได้อยู่ในฟิลด์ตอนนั้นผมทำวิจัยกับชาวบ้านที่ป่วยเราใช้วิธีการหลักการนะคะใช้ภาษาที่คนเรียนป .5 อ่านรู้เรื่องป .5 หรือป .6 อ่านรู้เรื่องไม่ใช้คำหรูหรามากนะคะตัวหนึ่งที่เราได้มีการสนช่วยมากก็คือว่าสร้างร่างแบบสอบถามเสร็จสร้างเครื่องมือเสร็จแล้วนะคะเป็นทดลองใช้ตอนก่อนเราให้พนักงานสนามช่วยอ่านเข้าใจไหมว่าฉันจะถามอะไรเธอแล้วก็ลองตอบมาสิตอบตรงไหมนะคะสิ่งที่ถามกับสิ่งที่ตอบมันตรงใจกันไหมนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูอีกทีนะคะอันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยแต่ส่วนใหญ่เราจะเริ่มจากผู้เชี่ยวชาญก่อนให้เขาเห็นว่าโครงสร้างของเรื่องนี้ประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้างข้อคำถามเรามีหมดแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอาไปให้คนอ่านและให้เขาดูว่าเขาเข้าใจคำถามยังไงนะคะวางแผนการวัดเดี๋ยวเราจะว่าไปการสร้างเครื่องมือขออนุญาตพูดดีไซน์ให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวการสร้างเครื่องมือมันจะอยู่ในพาร์ทพวกนี้นะคะแล้วเราจะมีตัวอย่างลองทำวัดนะคะงานวิจัยเพื่อพัฒนางานนะคะอันนี้หลายท่านทำเท่าที่คุยนะคะมีหลายท่านทำบางท่านจะทำ one stop service บางท่านจะเพิ่มรายรับให้หน่วยงานนะคะเวลาเราจะทำวิจัยเพื่อพัฒนางานใช้รูปแบบการวิจัยอะไรได้บ้างนะคะรูปแบบหนึ่งที่เราใช้บ่อยที่เรียนไปแล้วคือเรื่องของการวิจัยเชิงปฏิบัติการหรือ action research วิจัยเชิงปฏิบัติการก็จะมี5 ขั้นตอนเราจะแก้ปัญหาอะไรในการทำงานของเราบางทีในงานของเรามีปัญหาเยอะมากเลือกประเด็นที่จะมาแก้หาวิธีการแก้ปัญหาวิธีการนี้ทำได้โดยการพูดคุยกันส่วนในการที่ไปอ่านไปทบทวนว่าคนอื่นก็ทำอะไรอย่างไรตำราว่าอย่างไรบ้างค่ะแล้วก็ใช้วิธีการแก้ลองแก้ด้วยวิธีที่1มันติดตรงไหนนะคะถ้าติดตรงไหนแล้วนะคะมาประเมินผลใช้วิธีการแล้วประเมินผลถ้ามันไม่ได้ผลดีมีการปรับนะคะในการสรุปและเสนอผลนี่เป็นวิจัยเพื่อการพัฒนางานก็ใช้ action research เป็นส่วนใหญ่แปลว่าถ้าในหน่วยงานเรามีคนที่ทำงานลักษณะคล้ายเราอยู่หลายคน
หรือทำงานเสริมกันเพื่อให้ได้เอาคำของงานคล้ายกันหรือแบบเดียวกันนะคะเราสามารถจะใช้อันนี้ในการที่จะกำหนดการทำงานของทั้งทีมเพื่อให้ได้เอาคำที่ดีขึ้นได้นะคะทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเราทำอะไรนะคะมีคู่มือการทำงานอยู่เรียนการดูแลคนไข้อยู่ปัญหาคือพยาบาลไม่ค่อยทำตามคู่มือเรามีไหมคะมีคู่มือการทำงานของวิชาชีพเราอยู่แหละแต่คนไม่ค่อยทำการทำตามคู่มือมีความหลากหลายมากคือบางคนทำมากบางคนทำน้อยบางคนไม่ทำนี่นะคะเวลาเราต้องการคือเราทำไงคนจะทำตามไกด์ไลน์ที่มันควรจะเป็นเพื่อให้ได้เอาคำที่ดีที่สุดเราก็มาใช้วิธีการ action research คือมีการวิธีการตกลงกันมีการคุยกันว่าต้องทำวิธีการอย่างไรนะคะแล้วก็ใครจะทำหน้าที่อะไรแล้วมาวัดผลนะคะแล้ววัดผลเสร็จแล้วก็ค่อยมาสรุปผลว่าได้ผลดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะคือวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมแบบนี้ใช้กับกรณีที่เรามี stakeholder เยอะค่ะเช่นมีทั้งอาจารย์ทั้งบุคลากรมีทั้งนักศึกษาแล้วเราต้องการมีเป้าหมายในการทำวิจัยดำเนินเรื่องนะคะต้องการให้ทุกคนมีการทำอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดออกมาโดยที่คำว่าร่วมกันเนี่ยไม่ได้ร่วมเฉพาะช่วยตอบแบบสอบถามแล้วจบต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็มีศักยภาพเพิ่มขึ้นได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการวิจัยปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมซึ่งในรอบการอบรมรอบนี้นะคะจะพูดเรื่อง action research แต่ว่าเรื่องพานี่จะขออนุญาตว่าจนกว่าจะเห็นว่ามีหัวข้อที่ทำพานะคะถึงจะแนะนำให้นะคะเพราะว่าไม่งั้นชีวิตเราจะรันทดเกินไปนะคะมันรู้เกินสิ่งที่เราต้องการจะใช้อะไรนี้นะคะยกเว้นว่าถ้าอยากรู้แล้วเรามีเวลาเพิ่มนะคะเราก็จะไปนะคะวิจัยเชิงปฏิบัติการก็มีเวลาอีกนิดหน่อยนะคะขอเล่าเรื่องอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะเราต้องการให้ได้แนวทางใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นลดต้นทุนลดบุคลากรลดเวลาในการทำงานเราลงนะคะลดความผิดพลาดในการทำงานเราแนวทางนั้นมันจะได้เอาคำพวกนั้นเราใช้อะไรบ้างในการทำวิจัยเชิง action research ใช้ความรู้จักกระบวนการวิจัยบวกกับความรู้จากการปฏิบัติแปลว่าเราได้กระบวนการวิจัยแล้วว่าสมมติว่าท่านสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอนมาอันหนึ่ง F7 สร้างนวัตกรรมมาตัวโดยมีสมมติฐานว่านวัตกรรมนั้นจะทำให้เด็กเข้าใจดีขึ้นนักศึกษาเข้าใจดีขึ้นเรียนรู้ดีขึ้นเอาไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองค่ะสร้างมาเสร็จมันมีนวัตกรรมผลมันไม่เกิดใช่ไหมครับต้องมีคนเอาไปใช้ต้องมีคนเอานวัตกรรมไปใช้นะคะก็เอาไปใช้แล้วจะได้ความรู้จากเข้าเอาไปใช้นั่นแหละว่าใช้แล้วมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะถ้าไม่ดีจะปรับตรงไหนเพราะฉะนั้นได้ความรู้จากกระบวนการวิจัยบวกกับความรู้จากการปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหา รวมกันจะเป็นเรื่องของการวิจัยเพื่อปฏิบัติการใช่มันจะสร้างวิธีการก่อนเราก็มาดูว่าผลของการเอาวิธีการไปใช้เป็นอย่างไรผลของวิจัยปฏิบัติการจะทำให้ได้แนวทางไหนขึ้นมาแล้วเราใช้กระบวนการวิจัยตรงไหนที่จะรู้ว่าแนวทางไหนดีหรือไม่ดีคือการวัดผลก่อนคือต้องมีเครื่องมือในการประเมินว่าเวลาลดลงไหมหรืออะไรพวกนั้นนะคะมีบางท่านมีกลุ่มหนึ่งที่ทำวิจัยเรื่องในมรสนะคะทำเรื่องลีนที่โรงพยาบาลมรสลีนคือทำยังไงที่คนไข้จะรอไม่นานนะคะรอเวลาในการรอลดลงขณะเดียวกันก็ทำให้คนไข้มีความพึงพอใจมากขึ้นเขาเก็บข้อมูล2ตัวค่ะคือเวลาที่รอตรวจอีกอันหนึ่งก็คือว่าความพึงพอใจของผู้รับบริการนะคะดังนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่างานมันดีขึ้นวงจรจะเป็นคล้ายๆการดูเช็คแอคเลยใช่ไหมคะทุกท่านคุ้นเคยกับมันดีเพราะว่าผ่านการประกันคุณภาพของคุณแล้วใช่ไหมเราวางแผนก่อนว่างานวิจัยเรานะคะเราจะทำอะไรเพื่อให้เอาคำดีขึ้นแล้วก็มาปฏิบัติแล้วมีการสังเกตคือดูผลของการทำงานวิจัยของเราใช่ไหมคะสังเกตเสร็จแล้วมีการทบทวนว่าอะไรที่ได้ผลอะไรที่ไม่ได้ผลของที่ได้ผลเราเก็บไว้ของที่ไม่ได้ผลเราปรับใหม่นะคะปรับใหม่โดยที่มาปรับก็เข้ากระบวนการวางแผนเหมือนเดิมมันจะกลับมาเป็นวงรอบนะคะ
เช่นวิธีการนี้ได้ผลดีแต่มันไม่ได้ผลบนกรณีที่มหาวิทยาลัยไฟดับบ่อยสมมติว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ในการช่วยแจ้งเตือนใช้ระบบคอมพิวเตอร์ใช้ฐานข้อมูลไฟดับบ่อยเลยทำให้ไม่สามารถที่จะให้บริการได้ค่ะเรามาดูว่าถ้าเป็นไฟดับบ่อยเราแก้เป็นไฟดับบ่อยได้หรือไม่ถ้าเราแก้ไม่ให้มันดับไม่ได้เรามีวิธีการอะไรที่เราจะแบ็กอัพมีระบบที่เราใช้โดยที่ไม่ต้องวางลายไว้อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ถ้ามีจะทำอย่างไรมันก็จะกลับมาเป็นวงรอบต่อมานะคะเพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญมากนะคะคือมันสำคัญทุกตัวค่ะแต่เวลานักวิจัยที่ไม่ระวังจะเกิดประเด็นตรงนี้ค่ะว่ามักจะอสุมสุดท้ายว่ามันสำเร็จแต่จริงๆเราควรแยกสองอย่างคืออะไรที่ได้ผลกับอะไรที่ไม่ได้ผลแล้วอะไรที่ได้ผลนั้นเนี่ยมันทำให้สมมติเราเริ่มก่อนที่เราจะวางแผนเรารู้อยู่แล้วปัญหาเรามีอะไรใช่ไหมคะสถานการณ์ณปัจจุบันเราเป็นยังไงของที่ไม่ได้ผลเมื่อเทียบกับเดิมเนี่ยมันอย่างน้อยมันไม่ได้แย่ลงใช่ไหมคะอย่างน้อยมันไม่ได้แย่ลงแต่ถ้ามันทำให้ผลแย่ลงกว่าเก่าเราต้องทบทวนนั้นใช่ไหมคะว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ผลแย่ลงกว่าเดิมเช่นกทมไม่กทมก็ได้ค่ะมทสก็ได้ค่ะมีทางให้จักรยานใช่ไหมคะคนไม่ใช้ทางจักรยานเพราะอะไรเราบอกว่าเราจะเพิ่ม Green หนึ่งในตัวชี้วัดของ Green University คือคนจะลดการใช้พลังงานลงใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคนก็จะได้มีสุขภาพที่ดีด้วยโดยการออกกำลังกายจึงเป็นที่มาของการมีเลนจักรยานรอบมหาวิทยาลัยแต่ถ้าเราไปสำรวจพฤติกรรมอันนี้ก็เป็นวิจัยสถาบันได้เหมือนกันนะคะพฤติกรรมการออกกำลังกายพฤติกรรมการใช้เลนจักรยานเพิ่งสร้างมาเนี่ยเราอยากประเมินสร้างมาแล้วคนใช้ไหมใช่ไหมคะอยากรู้เป็นเท่าไหร่อย่างไรเราอาจจะเจอว่าเขาไม่ใช้เขาไม่ใช้เลนจักรยานแต่เขาไปใช้เลนปกติเราต้องถามต่อว่าทำไมสาเหตุหนึ่งที่เห็นจากการสังเกตอะไรยังไม่ได้เก็บข้อมูลเป็นกิจลักษณะคือมีคนไปขี่มอเตอร์ไซค์ตรงเลนจักรยานก็เลยต้องมาอยู่ในเลนปกติใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตัวที่เฮ้ยมันมีนะแรกเลยคือคนไม่ออกกำลังกายเขาไม่มีเลนเฉพาะให้เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะมีเลนเฉพาะแล้วเอามาใช้สังเกตซึ่งว่าคนใช้ได้เพิ่มขึ้นไหมสังเกตแล้วคนไม่ใช้เพราะอะไรเพราะมีตัวแปรปรวนตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรสักอย่างไม่ให้มอเตอร์ไซค์ไปวิ่งเลนจักรยานใช่ไหมคะเหมือนกันค่ะแล้วเราจะทำให้ผลที่เราต้องการพฤติกรรมที่เราต้องการให้เกิดมันจะเกิดเพราะฉะนั้นบางทีมันทำหนึ่งรอบไม่เสร็จแต่บางครั้งทำรอบเดียวก็ได้แล้วแต่ลักษณะใจของเราตรงนี้เที่ยงพอดีเลยค่ะมีคำถามไหมคะครับเรื่องจักรยานกับมอเตอร์ไซค์ครับ ค่ะจริงๆไอ้ทางจักรยานทุกวันที่เราทำเนี่ยมันเป็นไหลถนนนะอาจารย์มันสำหรับมอเตอร์ไซค์วิ่งเช่นพอมอเตอร์ไซค์ถ้าเราทำจากไหลถนนให้เป็นของจักรยานมอเตอร์ไซค์เขาก็วิ่งที่เดิมเขานั่นแหละครับนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหมคะตรงที่เป็นทับซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วจะให้มอเตอร์ไซค์ไปวิ่งตรงไหนใช่ไหมคะมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาวิ่งเพราะถ้าวิ่งเลนกลางก็เจอความรถยนต์แต่ถ้าเราดูตรงถนนใหญ่เราถนนด้านหน้ามันเป็นจักรยานใช่ไหมอ๋อทางงานผมนึกแต่ถนนใหญ่ๆสวยๆอะค่ะเราไม่นึกถึงข้างหลังแสดงว่าการใช้พฤติกรรมการใช้เลนจักรยานก็มีความหลากหลายตามเลยค่ะตามลักษณะถนนของมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะนี่ก็เป็นงานวิจัยที่เราบอกได้เลยว่าลักษณะถนนแบบนี้นะคนมีพฤติกรรมแบบนี้หรือสุดท้ายเราอาจจะเจอว่าคนมอเตอร์ไซค์ถนนแบบไหนก็ไม่ต่างเป็นวิจัยมีใครอยากทำไหมครับเป็นวิจัยเราทำมาได้ถนนมันเยอะถนนแบบนี้ถนนแบบนี้แล้วก็ใช้ไหมหรือไม่ใช้อย่างไรถ้าเขาไม่ใช้เพราะอะไรแล้วเขาใช้เพราะคือบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคอมมอนเซนส์มันเป็นการวิจัยไหมเรารู้กับว่าคำว่าคอมมอนเซนส์เรารู้เหตุใช่ไหมคะรู้เหตุผลว่าใช้หรือไม่ใช้แต่เรารู้ไหมคะว่ามากน้อยเท่าไหร่ถ้าเรายังไม่รู้แล้วเราต้องการให้รู้เราสามารถทำวิจัยได้แต่ทุกอย่างมีอยู่ในมือแล้วแค่ไปค้นมาก็ได้แล้วเราไม่ต้องทำวิจัยนะคะนี่คือตอบโจทย์ท่านเราต้องค่ะมีคำถามอีกไหมคะเช่นค่ะอาจารย์ขออนุญาตถ้าเราได้แนวทางใหม่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราได้แนวทางใหม่แล้วเราจะต้องวัดผลทีนี้วิจัยเรามันเกี่ยวกับการพัฒนางานเนี่ยค่ะมันจะ
พอเราทำวิจัยมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบกระบวนการทำงาน ซึ่งมันสัมพันธ์ทั้งองค์กรทั้งคณาจารย์ทั้งบุคลากร ค่ะ พอเราทำวิจัยแล้วเราได้แนวทางใหม่เนี้ยมันจะไปวัดผลยังไงมันจะเอาไปปฏิบัติ วัดโดยการที่ตรงที่เราทำวิจัยเมื่อกี้มันจะเป็นความรู้จากกระบวนการวิจัยใช่ไหมคะเราจะได้แนวทางมาทีนี้พอเอาไปปฏิบัติใช่ไหมคะ ใช่ เราต้องเอาไปปฏิบัติแล้วเราจะรู้ว่าปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างไรย้อนกลับมาตรงที่คำถามการวิจัยเราค่ะว่าเราอยากได้วิธีใหม่ เพราะเราอยากจะลดอะไรหรือเพิ่มอะไร เช่น วิธีการจัดซื้อแบบใหม่ เพราะต้องการให้เวลาจัดซื้อเร็วขึ้น วิธีการจัดซื้อแบบใหม่ เพราะเราต้องการให้จัดซื้อแบบใหม่เราต้องการทำอะไรบ้างคะ ก็ มันจะมีผลอะไรบ้างอีกบ้างไหมคะ ก็สามารถซื้อทันตามกำหนดเวลา ถูก สา ค่ะ มารถจัดทำสเปคได้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ล ค่ะ ด คื งบประมาณ อันนั้นแหละค่ะคือเรื่องที่เราต้องวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าก่อนที่จะใช้แบบใหม่ใช่ไหมคะเราต้องหาปัจจุบันเราก่อนเป็นตัวเทียบ วิธีการเดิมที่เราทำอยู่แล้วนะคะใช้เวลานานเท่าไหร่ตั้งแต่กำหนดสเปคจัดซื้อใช่ไหมคะขณะเดียวกัน ต้นทุนที่ต่างแปลว่าใช้เวลานานหรือจ่ายช้าเนี่ยมันทำให้มันสูงราคาสูงขึ้นหรือเปล่า คือถ้าเราทำสเปคไม่เป็นกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะการจัดซื้อมันอาจจะแบบเหมือนกับว่า ทำไมเลย ใช่แล้วก็รื้อในการจัดซื้อมันก็อย่างเช่นว่า คือถ้าเราไม่รู้นะเราทำสเปคไม่เคลียร์ใช่ไหมคะเราก็อาจจะได้ครุพันธ์ที่มีมูลค่าสูง ซึ่งมันอาจจะเกินความต้องการของคณาจารย์อาจารย์นึกออกไหมคะจริงๆต้องการสเปคแค่10แต่เราไปเขียนสเปค12อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาเขียน มันก็สิ้นเปลือง เขาเขียนไม่เกิน เพราะ เกิ ว่าน บางทีค่ะเกินเพราะว่าเผื่อจะได้มาแล้วมันอันนั้นตกสเปคไปแล้ว ใช่ ก็มี มันก็หลายอย่าง แต่อีกอันหนึ่งที่เราทำได้ก็คือว่าถ้าเราบอกว่า เราจะวัดว่าวิธีการแบบใหม่มันช่วยอะไรได้บ้างอันที่หนึ่งเวลาตั้งแต่เริ่มจนสิ้นสุดกระบวนการใช่ไหมคะเราวัดได้ เราเปรียบเทียบได้ว่าวิธีการแบบอันนี้คือการเปรียบเทียบประสิทธิภาพ เชิงเวลาเชิงการลดเวลาในการทำงาน ก่อนและเมื่อเอาวิธีการนี้มาใช้ อันที่สองคือจำนวนครั้งในการที่ต้องแก้ไขการจัดซื้อจัดจ้างแก้ไขคำของจัดซื้อจัดจ้างอันนั้นก็เป็นตัวเอามาใช้ได้เช่นเดียวกันว่าวิธีการเดิมกับวิธีการใหม่ของเราเนี่ยวิธีการใหม่ทำให้จำนวนครั้งในการแก้ไขมันลดลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเวลาจึงเป็นจุดสำคัญว่าเราต้องการทำวิธีการทำงานใหม่เพื่ออะไรเพื่อลดเวลาเราก็วัดเวลาเอาวิธีใหม่มาใช้แล้วเวลาลดลงไหมค่ะเอาวิธีการใหม่มาใช้แล้วต้นทุนลดลงไหมเราก็เทียบก่อนกับหลังว่าต้นทุนลดลงหรือเปล่าการใช้วิธีการแบบใหม่ทำให้ลดการใช้กระดาษไหมเช่นบางที่อาจจะใช้อิเล็กทรอนิกส์แทนตอนนี้ค่ะลดการใช้กระดาษไหมแล้วก็ไปดูว่าอันนี้อาจจะไม่ยากใช่ไหมคะหนึ่งสเปคครุพันธ์ที่ต้องซื้อมันต้องใช้กระดาษประมาณเท่าไหร่ไม่ทราบตอบคำถามไหมคะ อาจจะตอบตรงแต่ยังไม่เข้าใจ คือเราต้องรู้ก่อนค่ะว่า สิ่งที่เราจะทำเราต้องการให้มันไปเพิ่มอะไรหรือลดอะไรนะคะยกตัวอย่างของไกลตัวทุกท่านนะคะวิธีการดูแลคนไข้หลังผ่าตัดถ้าคนเราบอกว่าถ้ากระตุ้นให้คนไข้ลุกเร็วคนไข้จะไม่มีภาวะแทรกซ้อนไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลนานนะคะวิธีการกระตุ้นแบบนี้คุณตื่นอาจจะทำให้คนไข้เราเก็บข้อมูลจากคนไข้100 คนเลย1 ช่วงเดือนคนไข้เรียกอย่างเงี้ยคนไข้อาจจะสัก20 คนที่จะยอมตื่นมาลุกมาเดินวิธีการใหม่จับลุกอยากลุกไม่ลุกก็ช่างจะจับทะลุนะคะวิธีการต่อมาให้ยาแก้ปวดก่อนหลังจากลุกเดินเวลาเราวัดเราดูที่จำความเร็วในการลุกมาเดินเองได้เราก็วัดหลังจากนั้นคือจำนวนวันที่นอนบนพื้นอันนั้นก็คือกระบวนการฟื้นหลังจากการผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ถ้าเรากลับไปที่งานก็คือส่วนใหญ่เวลาเราพัฒนางานคือลดเออร์เลอร์ใช่ไหมคะเราก็ดูก่อนว่าก่อนที่เราจะทำการพัฒนางานแบบใหม่การทำงานแบบใหม่แบบเดิมในเออร์เลอร์เท่าไหร่แบบเดิมถ้าลดเวลาแบบเดิมใช้เวลาเท่าไหร่ตั้งแต่คนอยากได้ขอไปจนถึงได้ของมาแบบเดิมต้องแก้กี่รอบโดยเฉลี่ยจนแล้วเสร็จได้สักนิดแล้วได้ของมาพอเอาวิธีการใหม่มาทำก็วัดเรื่องเดิมเลยค่ะ
ใช้ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เท่าไหร่แล้วมาเทียบกันระหว่างวิธีการเก่ากับวิธีการใหม่บางคนคิดต้นทุนนะคะคิดต้นทุนคือเช่นวิธีการเหมือนกันแทนที่เราจะไปซื้อของข้างนอกศูนย์นวัตกรรมศูนย์เครื่องมือสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาเองชิ้นหนึ่งนะคะปรากฏว่าราคาถูกกว่าประสิทธิภาพเท่ากันคือตอนแรกเราเทียบก่อนว่าได้ประสิทธิภาพเท่ากันได้ผลเท่ากันราคาถูกกว่าแล้วก็มาเทียบว่าราคาถูกกว่ากี่บาทอันนี้ก็เป็นตัวที่วัดได้เหมือนกันค่ะว่าวิธีการทำตัวนี้มันช่วยประหยัดทรัพยากรได้หรือไม่มันเป็นหนึ่งในการพัฒนาการเหมือนกันไม่ทราบตอบคำถามไหมคะเดี๋ยวตอนเขียนของคุณเองนะคะเดี๋ยวจะไปดูด้วยค่ะมีท่านใดจะถามไหมคะหลายท่านบอกถามเราหิวแล้วถ้ายังไม่ถามเดี๋ยวเก็บไว้ถามตอนบ่ายก็ได้นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ